แรงไม่แรงไม่รู้ครับชิงช้าเล่นเองครับไม่น่าบ้างเราต้องแรงเลยผมแรงเลยจอมพระนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอจอมพระครับนี่ก็หนองปูนะครับอย่างนี้พังครับพังต่อรถตอนนี้บอยรถขึ้นตรงนี้ตกเลยแหละที่มันเทมาแล้วอ่ะเฮ้ยข้างบนกำลังคนก้อนไม่ลอยโอ้ลอยพัดบ้านนิดนึงก็นั่งคนไหวอ่ะทำไมเดินเอาได้ไหมพัดทางบ้านเนี่ยอยู่เป็นเลี้ยงผมอยู่เป็นเลี้ยงที่อยู่ในบ้านอยู่2 คนแบ่ง